ครับ เหล็กอย่างยาวเลย ขี่มอไซค์ด้วยทีนี้ นี่ครับผม เมื่อกี้ไปทางลาดยางครับ แต่ร้านบอกว่าทางลัด ดูดิ และทางลัดแล้วก็เหล็กก็ยาวด้วยนะ เนี่ยมันทุ่งนา แล้วบอกว่าให้ผมใส่หกเกียร์อีก มันมีที่ไหนเวฟมีหกเกียร์ รถใครมีหกเกียร์ ก็รถเพื่อนนายมันมีหกเกียร์แล้ว เอ้อ รถเพื่อนเองใส่เครื่อง 10 ล้อบ่สู้ โอ้ เวฟธรรมดานี่แหละ บ้าหรือเปล่า รถเวฟมีหกเกียร์ แล้วนี่จะไปแบบไหนนี่ ขับหกเกียร์ ดูครับนี่ ดูอะ เมื่อกี้ไปทางลาดยางครับ เหล็กก็ยาว แล้วพาผมมาเส้นนี้จะให้ผมใส่หกเกียร์ รถมีแค่สี่เกียร์เอง โอ้ย นี่